สวัสดีครับผม EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตั้งแคมป์กันที่ม่อนกะละโกโจกอเซโลกันนะครับเส้นทางที่จะไปกอเซโลก็ไม่ต้องรีวิวกันมากแล้วนะครับเพราะว่าในคลิปก่อนๆก็ได้รีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วม่อนกะละโกโจจะถึงก่อนม่อนต่างๆทั้งหมดในกอเซโลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเดินทางมาม่อนกะละโกโจผมก็อยากจะแนะนำให้มาทางแม่สามแลบนะครับเพราะว่าจะสะดวกกว่าเพราะว่าเส้นทางที่ยากจริงๆนะครับก็จะเริ่มจากปากทางที่จะขึ้นม่อนกะละโกโจซึ่งเป็นกอเซโลด้านในนะครับอันนั้นทางลำบากมากๆนะครับเพื่อนทางที่จะขึ้นม่อนกะละโกโจอยู่ห่างจากเส้นทางหลักที่จะไปกอเซโลด้านใน13 กิโลนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่ม่อนกะละโกโจนะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยครับดูว่าทางจะไปยากขนาดไหนนะครับแล้วก็วิวสองข้างทางจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยครับเพื่อนๆจากที่ขับรถมาได้สักระยะหนึ่งก็สังเกตนะครับว่าทางค่อนข้างจะแคบนะครับแล้วก็ชันมากๆแต่วิวสองข้างทางก็สวยงามมากๆเช่นกันนะครับเพื่อน
บรรยากาศค่อนข้างสลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วนะครับจริงๆก่อนที่ผมจะเดินทางมาที่ม่อนกะละโกโจนะครับผมไปนอนที่ม่อนหมอกกลางดอยที่กอเซโลด้านในมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวชมท่าเรือสมเมยนะครับระยะทาง7กิโลจากม่อนหมอกกลางดอยนะครับแต่ว่าทางค่อนข้างจะขับยากมากๆนะครับก็เลยล่าช้าแล้วก็จากม่อนหมอกกลางดอยมาที่กะละโกโจอีกก็ไกลพอสมควรนะครับเพื่อนก็เลยมาถึงค่อนข้างจะเย็นนิดหนึ่งแต่เท่าที่ขับขึ้นมานะครับวิวสองข้างทางก็สวยงามมากๆนะครับรถขับสองก็สามารถมาได้นะครับเท่าที่ผมดูนะเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนไม่ตกรถขับสองก็สามารถมาได้นะครับแต่ว่าต้องมีสกิลในการขับรถพอสมควรนะครับในการขึ้นเขาลงเขาเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยครับเพราะว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ Whispers in the wind, a silent call. Echoes of dreams rise and fall. In every heartbeat, a rhythm divine, leading you to where the stars align. Give you hope when you're feeling low. Give you hope wherever you go. Through the storms and the pouring rain, I'll be there to ease your pain. Be the bliss all night long, hearts entwined in a reggae song. Feel the bliss hand in hand, lost in music, we'll make our stand. Feel the beat bliss. Feel the beat bliss. Stars above, they twinkle bright in this moment. Everything's right. With each chord, a new refrain. In this melody, we find all our lane. Feel the beat bliss. Feel the beat bliss. Feel the beat bliss. All night long. Hearts above, they twinkle bright in this moment. Everything's right. With each chord, a new refrain. In this melody, we find our lane. Feel the beat bliss. Feel the beat bliss. All night long, hearts entwined in a reggae
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงม่อนกะละโกโจกันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถก่อนนะครับแต่วิวด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นั้นคือว้าวมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นั้นก็คือพี่แมนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเพจไปกันนะครับเมื่อคืนนี้เรานอนที่ม่อนหมอกกลางดอยด้วยกันนะครับแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมาที่ม่อนกะละโกโจด้วยกันอีก1 คืนนะครับก็พอดีจอดรถเสร็จก็ลงไปพูดคุยทักทายนะครับแล้วก็จะหาที่กางเต็นท์ด้วยหลงแล้วหลงอีกอยู่เนี่ยหาทางขึ้นไม่เจอใช่ไหมไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้อ่ะผมจะถอดใจอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหเป็นไงครับได้กินปลาไหมสำลับเลยได้อร่อยนะก็ปลาเนี่ยปลาเลยนะปลาแค่อร่อยที่สุดมีคนถอดใจแบบถอยไปก็มีนะตรงนี้หลังจากที่ทักทายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเริ่มกางเต็นท์นะครับเพราะว่ามันจะมืดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นหมอกไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะเจอหมอกที่สวยงามแล้วก็อลังการขนาดไหนนะครับรอลุ้นไปพร้อมกันบรรยากาศเช้านี้กับหมอกที่อลังการงานสร้างนะครับมองได้แบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆม่อนกะละโกโจเป็นม่อนที่มีลานหน้าม่อนค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็ไม่มีต้นไม้ที่มาบดบังทัศนียภาพในการชมหมอกเพราะฉะนั้นเราสามารถมองเห็นหมอกได้แบบ360 องศาเลยนะครับเพื่อนๆWhen you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll ride.
road. We just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. One, two, three, four. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think that I care for you, and you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really mean to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Na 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 na. Na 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 na. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really mean to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Yeah, yeah. How deep is your love? How deep is your love? Oh, how deep is your love? How deep is your love? Ooh, how deep is your love? How deep is your love?
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 11 โมงแล้วนะครับก็ยังมีหมอกให้เราได้ชมกันอยู่ก็เลยบินเก็บบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเดินทางมาที่ม่อนกาลาโกโจนะครับที่ไม่อยากจะขับรถขึ้นมาเองหรือว่าไม่มีรถนะครับทางม่อนก็มีรถบริการให้เพื่อนๆนะครับสามารถติดต่อได้กับทางเพจเลยนะครับเพื่อนๆที่นี่จะมีบริการอาหารนะครับมีอาหารขายแล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าแล้วก็มีห้องน้ำเพียงพอต่อการใช้งานนะครับสำหรับสัญญาณมือถือนั้นก็จะมีของค่าย True กับ D-Tag นะครับที่ค่อนข้างจะดีสัญญาณเต็มนะครับแต่ AIS จะไม่มีนะครับเพื่อนๆม่อนกาลาโกโจเป็นม่อนที่มีหมอกค่อนข้างจะหนามากๆเลยนะครับจากการที่ผมได้ไปนอนในกอเซโลมาหลายๆม่อนนะครับถือว่าที่นี่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติสายหมอกที่อลังการรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆหลังจากที่เก็บวิวบรรยากาศรอบๆเสร็จแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวอาบน้ำเพื่อที่จะเดินทางไปยังดอยอินทนนท์นะครับแต่ระหว่างทางขาลงก็มีวิวสวยๆนะครับก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการเดินทางไปเก็บภาพเก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆใน EP ต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผมต้องปิดไหมเนี่ยปิดด้วยนะWhispers in the wind, a silent call. Echoes of dreams rise and fall. In every heartbeat, a rhythm divine, leading you to where the stars align. Give you hope when you're feeling low. Give you hope wherever you go. Through the storms. Stars above, they twinkle bright. In this moment, everything's right. With each chord, a new refrain. In this melody, we find all our lane. Feel the beat, bliss. Feel the beat, bliss. Feel the beat, bliss. Hearts above, they twinkle bright. In this moment, everything's right. With each chord,